ฟุตบอลฮิสตอรีคลิปนี้ขอเสนออเล็กซานเดอร์อิซักนิวซาลาตันผู้มีอองรีเป็นไอดอลแข็งแกร่งปราดเปรี้ยวสูงยาวถึง192เซนติเมตรแต่มีความเร็วความคล่องตัวมีทักษะคอนโทรลบอลที่ยอดเยี่ยมลากเลื้อยเลี้ยงหลบในพื้นที่แคบๆก็ทำได้ทั้งการจบสกอร์ที่เฉียบคมเป็นหัวหอกที่อันตรายสุดๆในกรอบเขตโทษทั้งภาคพื้นดินและกลางอากาศตัดสินใจจังหวะสุดท้ายได้อย่างถูกต้องคนที่เข้ามาเป็นกองหน้าทั้งปัจจุบันและอนาคตของเดอะแม็กพายชายผู้มีค่าตัวเป็นสถิติของสโมสรนิวคาสเซิลอเล็กซานเดอร์อิซักเกิดวันที่21กันยายน1999ที่เมืองโซลนาอยู่ติดกับสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของประเทศสวีเดนเขามีเชื้อสายของชาวเอริเทรียครับซึ่งเป็นประเทศทางตอนเหนือของแอฟริกาตะวันออกจากคุณพ่อและคุณแม่ที่อพยพมาเพราะสงครามกลางเมืองอันแสนยาวนานในเวลานั้นและได้ให้กำเนิดอิซักน้อยหลังย้ายมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนได้ไม่นานอิซักเติบโตขึ้นมาและเริ่มต้นเข้าสู่เส้นทางอาชีพฟุตบอลตั้งแต่อายุ6 ขวบครับเขาผ่านการทดสอบฝีเท้ากับสโมสรใหญ่อย่าง AIK ทีมในท้องถิ่นซึ่งเล่นอยู่ลีกสูงสุดของประเทศและมันทำให้เขามีความสุขอย่างมากตามภาษาเด็กที่กำลังไล่ตามความฝันเพราะเนื่องจากทีม AIK คือทีมโปรดของเจ้าตัวและเขาก็เป็นแฟนตัวยงของสโมสรแห่งนี้แม้ว่าเขาจะทำตามความฝันได้สำเร็จแต่ด้วยพรสวรรค์และความสามารถที่โดดเด่นเกินวัยเขากลับถูกโค้ชของอะคาเดมี่ตำหนิครับถึงขั้นว่าเรียกครอบครัวและตัวอิซักมาพูดคุยหาทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเลยทีเดียวเนื่องจากเจ้าหนูอิซักเขามักจะใช้เวลาในการฝึกซ้อมไปกับการโชว์ทักษะสกิลให้เพื่อร่วมทีมมากกว่าการเรียนรู้แท็กติกพัฒนาความแข็งแกร่งของร่างกายและการเล่นเพื่อทีมหลังจากที่มีการพูดคุยปัญหากันเรียบร้อยเขาเปลี่ยนทัศนคติกลายเป็นนักเตะเยาวชนที่มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นแข็งขันและเอาจริงเอาจังจนกระทั่งก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรด้วยวัยเพียงแค่16 ปีทั้งยังยิงได้ตั้งแต่เกมแรกที่ลงสนามในเกมที่เขาลงมาเป็นตัวสำรองบอลถ้วยสวีดิชครับนัดที่เจอกับเทนฮุน IF ทีมในลีกระดับดิวิชั่น 4 ของประเทศทำลายสถิตินักเตะอายุน้อยสุดที่ทำประตูให้กับ AIK ได้ด้วยวัย16 ปี 5 เดือน 7 วันและผ่านมาอีกไม่ถึง2 เดือนเขาทำประตูบนลีกสูงสุดของประเทศได้สักทีครับในเกมที่ชนะออสเตรเลีย 2-0 ทำลายสถิตินักเตะที่ยิงได้อายุน้อยสุดในประวัติศาสตร์ของลีกพร้อมยกระดับตัวเองเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมความเก่งกาจของอิซักมันเกินจะบรรยายครับเพราะเขาลงเล่นให้ AIK ชุดใหญ่เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นโดยฟอร์มการเล่นและฝีเท้าที่เก่งเกินวัยทั้งคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนมาครองรางวัลผู้เล่นหน้าใหม่แห่งปีของลีกสูงสุดสวีเดนผลงาน29 นัด 13 ประตู 1 แอสซิสต์จนกลายเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองไปทั่วทั้งยุโรปครับและหนึ่งในนั้นคือสโมสรที่ดีที่สุดในโลกอย่างเรอัลมาดริดข้อเสนอที่เป็นจำนวนมหาศาลในตอนนั้นแต่กลับถูกอิซักปฏิเสธด้วยเหตุผลไม่อยากไปเป็นตัวสำรองไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเพราะวัย17 ปีในตอนนั้นมันก็แน่นอนอยู่แล้วครับเขาตัดสินใจเลือกย้ายไปยังดินแดนเยอรมันลงเอยกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพราะคิดว่ามีโอกาสได้ลงเล่นมากกว่าน่าจะสามารถช่วยพัฒนาฝีเท้าและเป็นทีมที่มีชื่อเสียงในการพัฒนานักเตะดาวรุ่งซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้มันก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเจ้าตัวครับเพราะในเวลานั้นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงอยู่อย่างโอบามายองทำให้อิซักถูกส่งลงไปเล่นกับทีมชุด U19 ของเสือเหลืองซะส่วนใหญ่และตลอด2 ฤดูกาลของอิซักในถิ่นซิกนอลอิดูนาพาร์คภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างโทมัส ทูเคิลเขามีโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่เพียงแค่13 นัดทำได้1 ประตู 1 แอสซิสต์ก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวให้วิลเลียม ทเวย์สโมสรในลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ไปใช้งานในฤดูกาล 2018-2019 และที่นี่เองครับเขากลับมาระเบิดฟอร์มโหดได้อีกครั้ง14 ประตูจาก 18 นัดทุกรายการทั้งทำสถิติเป็นนักเตะต่างชาติคนแรกที่ยิงในเอเลดิวิซี่ลีกเนเธอร์แลนด์ได้ถึง12 ประตูจาก 12 นัดแรกที่ลงสนามอีกทั้งมีสถิติเป็นผู้เล่นคนแรกที่ยิง3 ประตูจากจุดโทษในลีกเกมชนะฟอร์ตูน่าซิตา 3-2 และหลังหมดสัญญายืมตัวกับวิลเลียม ทเวย์ก่อนฤดูกาล 2019-2020 เขากลับมาที่สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับแต่ถึงกาลนั้นพวกเขาก็ยังคิดว่าอิซักยังไม่ดีพอที่จะลงเล่นให้ทีมและทางเลือกของอิซักมันคือการย้ายทีมครับเขาตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเรอัลโซเซดัดทีมในศึกลาลิก้าสเปนด้วยค่าตัว15 ล้านยูโรเขาใช้เวลาไม่นานกลายเป็นส่วนหนึ่งเป็นตัวหลักของทีมแบบไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวอิซักตะบันประตูแรกให้กับต้นสังกัดใหม่ในนัดที่ชนะเอสปันยอน 3-1 ทั้งทำไป4 ประตูจาก4 นัดแรกที่ลงสนามและมีสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยสุดที่ทำประตูในลาลิก้า5 เกมติดต่อกันในยุคศตวรรษที่ 21โดยอิซักทำได้ตอนอายุ21 ปี 146 วันน้อยกว่ากุน อาเกโรสมัยอยู่แอตมาดริด75 วันและน้อยกว่าอันโตนิโอ ซานาเบียแข้งปารากวัยที่เคยลงเล่นกับเรอัล เบติส85 วัน
และหนึ่งในเกมที่ยอดเยี่ยมไฮไลท์สำคัญคือเกมโกปาเดลเรย์ที่พบกับเรอัลมาดริดครับเมื่อเขาทำไป2ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในเกมนั้นพาทีมบุกไปชนะราชันชุดขาวได้ถึงถิ่น 4-3 ก่อนที่สุดท้ายเขาจะพาเรอัลโซซิดาดคว้าแชมป์ถ้วยนี้มาครองได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ19ปีของสโมสรพร้อมผลงานส่วนตัวคว้ารางวัลดาวซันโวประจำรายการนี้ได้อีกด้วยฤดูกาลต่อมา 2020-2021 เขายังสานต่อผลงานที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ครับ 17 ประตูจาก 44 นัดทุกรายการซึ่งในจำนวนประตูนั้นมีการทำแฮตทริกเป็นครั้งแรกในอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัวโดยเกิดขึ้นในเกมลีกที่โซซิดาดไล่ต้อนอาราเบส 4-0 แต่อย่างไรก็ตามครับฤดูกาลต่อมา 2021-2022 ผลงานการทำประตูของเขามันก็ค่อยๆหดหายไปหลังยิงได้เพียงแค่ 10 ลูกจากการลงสนาม 41 นัดทุกรายการแต่ด้วยฝีเท้าและอายุที่ยังสามารถพัฒนาต่อได้ทำให้อิซักได้รับความสนใจจากทีมทั่วทั้งยุโรปโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกทีมมหาเศรษฐีรายใหม่อย่างนิวคาสเซิลจัดการเซอร์ไพรส์ปิดดีลคว้าตัวอิซักด้วยค่าตัว70 ล้านยูโรในฤดูกาลต่อมาทันทีทำให้หัวหอกทีมชาติสวีเดนกลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงสุดในประวัติศาสตร์ของนิวคาสเซิลตอนนั้นครับทำลายสถิติเดิมของบูโน่กิโมไรที่ย้ายจากลียงมาเมื่อฤดูกาลก่อนด้วยค่าตัว50 ล้านยูโรอิซักออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูครับจากการทำประตูได้ตั้งแต่นัดลงประเดิมสนามเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลซึ่งเกมนั้นเขาได้เป็นแมนออฟเดอะแมตช์อีกด้วยแม้ว่าสุดท้ายทีมของเขาจะแพ้ไปก็ตามและหนึ่งในเกมที่โคตรโดดเด่นสุดๆของเขาคือนัดที่เจอกับเอเวอร์ตันครับการเลี้ยงบอลที่โคตรโหดนักเตะอะไรตัวอย่างสูงแต่มีความเร็วความคล่องตัวได้ถึงขนาดนั้นจบฤดูกาลแรกในสีเสื้อขาวดำของนิวคาสเซิลเขาทำไป10 ประตู3แอสซิสต์จากการลงสนาม25 นัดทุกรายการพอช่วงแรกเขามีอาการบาดเจ็บจนต้องพักราวๆไปเกือบ4 เดือนและเข้าสู่ฤดูกาลนี้แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บบ้างแต่เขาก็ยังคงรักษาฟอร์มของตัวเองเอาไว้ได้ดีครับถึงขั้นดีกว่าฤดูกาลแรกด้วยซ้ำเพราะจนถึงตอนนี้เขาทำไป24 ประตูจาก37 นัดทุกรายการนำโด่งเป็นดาวซันโวของทีมส่วนนามทีมชาติอิซักผ่านการเล่นระดับเยาวชนมาแทบทุกรุ่นครับไม่ว่าจะ U17 U19 U21 ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในเกมอุ่นเครื่องช่วงเดือนมกราคม 2017 และทำประตูให้ทีมชาติได้ในเกมที่ชนะสโลวาเกีย 6-0 และกลายเป็นนักเตะอายุน้อยสุดของทีมชาติสวีเดนที่ทำประตูได้ด้วยวัย 17 ปี 22 วันในขณะที่เกมยังเป็นทางการเขาทำประตูแรกได้ในยูโร 2020 รอบคัดเลือกนัดที่สวีเดนชนะมอลตา 3-0 และอิซักเจิดจรัสมากสุดด้วยฟอร์มอันโดดเด่นในยูโร 2020 ครับเขาโชว์ให้เห็นถึงความเร็วทักษะการเลี้ยงบอลที่เป็นจุดเด่นของเขาโดยปัจจุบันเขาลงสนามให้ทีมชาติสวีเดนไปแล้ว44 นัดทำได้10 ประตูสุดท้ายอิซักในวัย24 ปีนี่คือปัจจุบันและอนาคตของนิวคาสเซิลครับเพราะด้วยพรสวรรค์ของเขามีครบแล้วทุกอย่างในฐานะกองหน้าที่จะก้าวขึ้นไปเป็นระดับท็อปด้วยจุดเด่นต่างๆจัดระเบียบร่างกายได้ดีเมื่อมีโอกาสทำประตูทั้งมีความนิ่งความเยือกเย็นในการจบสกอร์เขามีเทคนิคชั้นเชิงรอบด้านและสมแล้วที่เขามีองรีเป็นไอดอลและนี่คือเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อิซักนิวซาลาตันผู้มีองรีเป็นไอดอล